นับวันอูจาเคอะชายวัย40ต้นลูกครึ่งจีนฮ่อกับกะเหรี่ยงแห่งดอยห้วยน้ำผุดก็ชักจะกำเริบขึ้นทุกวัน เดิมทีอูจาเคอะค้าขายของผิดกฎหมายข้ามแดนเล็กๆน้อยๆแถบชายแดนแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนห้วยพึ่งซึ่งก็ไม่ไกลนักแต่ตอนนี้เขากลับทำการค้าของเถื่อนเหล่านั้นมากขึ้นทุกทีซ้ำยังลักลอบตัดไม้ที่มีเหลืออยู่ไม่มากแล้วบนดอยแถบชายแดนที่ว่านั่นพญาไม้ต้นแล้วต้นเล่าจากคำวงการของอูจาเคอะถูกลักลอบตัดและล่องลงลำห้วยใหญ่ไหลมาเรื่อยๆจนออกใกล้ปางพักเถื่อนที่ทำไว้กลางป่าคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของช้างที่จะชักลากออกป่าต่อไปยิ่งทำชั่วดูเหมือนอูจาเคอะยิ่งรวยขึ้นทำเวรและมือกฎหมายยังไม่เห็นจะทำอะไรเข้าได้เลยเขายังสุขสบายดีมีบ้านบนดอยและในตัวจังหวัดอีกทั้งพวกมือกฎหมายก็อยู่ใต้บารมีของเขาแทบจะยกจังหวัดนาทีนี้ใครไม่รู้จักอูจาเคอะก็บ้าแล้วแม้แต่เด็กหัวเท่ากำปั้นแค่เอ่ยคำว่าท่านพ่ออูจาเคอะมาเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ก็จะหยุดร้องไห้ทันทีเพราะว่าอูจาเคอะได้สร้างภาพเป็นพ่อพระในดวงใจของเด็กๆเขามีของเล่นของกินของฝากเอาไว้แจกเด็กๆไม่อั้นทุกครั้งที่เขาลงมาหมู่บ้านหรือว่าไปที่ไหนก็ตามดูเหมือนเขาจะรักเด็กอย่างจริงจังหรือว่าแค่เป็นการสร้างภาพก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้แต่ที่แน่ๆก็คืออีก2 ปีเขามีโครงการลงสมัครสสดังนั้นช่วงเวลาที่รอการหมดสมัยในสภาของสสเขาจึงต้องทำความดีให้ชาวบ้านร้านตลาดได้เห็นซะก่อนอย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้ฉายาที่เขาได้รับจากชาวบ้านทั้งจังหวัดก็คืออูจาเคอะพ่อพระแห่งวงการหวยใช่แล้วนอกจากธุรกิจมากมายของเขาที่ทำไว้ทั่วการเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนก็คือธุรกิจหลักอีกประการของชายผู้นี้เขายังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนแต่ชอบแสวงหาความสุขแบบไม่ต้องมีพันธะเขาเคยบอกกับลูกน้องที่สนิทกันว่าเขาเบื่อที่จะต้องมาคอยเอาอกเอาใจผู้หญิงสู้อยู่เป็นโสดไม่ได้แต่จริงๆแล้วความจริงก็คืออูจาเคอะเป็นพวกโรคจิตชอบเตะทีบคู่รักก่อนมีเพศสัมพันธ์ซ้ำร้ายยังเป็นพวกร่มปากอ่าวเรียกว่าจอปั๊บก็ล่มเลยทำให้อูจาเคอะมีปมด้อยชอบใช้ความรุนแรงกับคู่นอนและนั่นนับวันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นทุกทีตอนนี้เป็นเวลาเย็นของเดือนตุลาคมอันชุ่มฉ่ำด้วยน้ำที่ประทานจากฟ้าฝนตกไม่เว้นแต่ละวันและอูจาเคอะกับสมุนอีก2 คนได้นั่งอยู่บนรถแบบขับเคลื่อน4 ล้อและกำลังวิ่งลงดอยอันเป็นที่พำนักอีกแห่งหนึ่งของเขาบ้านบนดอยหรือจะพูดให้ถูกก็คืออาณาจักรบนดอยห้วยน้ำผุดของเขานั้นใหญ่โตกว้างขวางอย่างกับวังฤดูร้อนของเจ้าฟ้าไทยใหญ่มันหรูหราและครบครันซึ่งอูจาเคอะจะมาเดือนละครั้ง2 ครั้งส่วนมากเขาจะอยู่ในตัวจังหวัดมากกว่าที่นั่นเป็นที่พบปะเจรจากับท่านผู้มีอำนาจทั้งหลายและทนายตัสก็คือลูกน้องคนสนิทมือขวาของเขาทนายตัสชายวัย50ผมขาวโพลนท่าทางเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมพร้อมที่จะดูแลธุรกิจแทนเขาไม่ว่าหวยไม้เถื่อนหรือว่าผงขาวยันไปถึงเหล้าเถื่อนบุหรี่เถื่อนและคนเถื่อนซึ่งก็คือรับจ้างขนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองด้วยนั่นเองรถที่กำลังวิ่งลงดอยวิ่งมาได้ไม่เท่าไหร่จู่ๆตรง
คนขับวัยรุ่นหลานของอูจาเคะก็ต้องเบรกตัวโกงเมื่อขอนไม้ใหญ่ท่อนยาวๆบัดนี้ได้ทอดขวางถนนสายแคบๆที่รถกำลังวิ่งลงมาและมันก็เป็นช่วงโค้งหักศอกพอดีทำให้คนบนรถมองไม่เห็นสภาพถนนเบื้องหน้าและกว่าจะรู้ตัวรถก็ได้แล่นชนขอนไม้เข้าแล้วแม้จะเบรกจนตัวโกงอูจาเคะไหวตัวทันทีชายผู้คร่ำวอดอยู่ในเส้นทางเถื่อนรู้ได้โดยสัญชาตญาณดิบของเขาว่าเขาได้โดนดักซุ่มสังหารซะแล้วเขาจะเสียวูบแล้วก็กลับเป็นปกติด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและก็โหดเหี้ยมเป็นทุนเดิมอูจาเคะตะโกนและกระโจนพรวดลงจากรถทันทีเฮ้ยระวังเราโดนดักซุ่มยิงธนาทัศน์และกระโจนผางตามลูกพี่ไปติดๆและกลิ้งลุ้นๆไปตามคูน้ำไหลของถนนและพลันเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นจากสองข้างทางซึ่งเป็นป่ารกเสียงผสมผสานของปืนทั้งอาก้าและปืนพกมันดังรวมกันเหมือนกับจะทำรวมมิตรเลือดให้อูจาเคะและลูกน้องได้กินและในขณะที่เสียงปืนรัวที่ยิบนั่นมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ตรงโชเฟอร์หนุ่มหลานของอูจาเคะได้แสดงฝีมือการขับรถระดับเซียนให้พวกซุ่มยิงได้ดูเป็นขวัญตาก็เก่าเกียร์3แล้วหักพวงมาลัยกลับก็หักกลับเต็มแรงในขณะที่เท้าก็เหยียบเบรกให้รถอยู่กับที่รถได้ตะแคงข้างเหลือ2ล้อที่แตะพื้นทันทีในขณะที่หัวรถก็ค่อยๆหมุนกลับไปทางเดิมที่เพิ่งจากมาตรงได้กระชากคันเกียร์ไปอีกตำแหน่งรถได้กระชากพรวดไปจอดตรงที่อูจาเคะกับทนายตัดได้มอบอยู่ในคูประตูรถเปิดผางและโดยไม่ต้องพูดอะไรคน2 คนได้กระโจนพรวดขึ้นมาขณะที่ด้านหลังเสียงรัวดังเป็นข้าวตอกแตกของปืนหลายๆชนิดก็ระดมยิงขึ้นทียิบนับร้อยนัดแต่ว่ารถได้พุ่งทะยานขึ้นดอยไปอย่างรวดเร็วทางออกไปและห่างออกไปข่าวอูจาเคะโดนซุ่มยิงเป็นข่าวใหญ่ของเมืองในเช้าวันต่อมาสภากาแฟมีเรื่องสนุกให้สนทนาในหัวข้อเรื่องนี้อีกหลายวันอาชีหนุ่มเสียงหล่อที่เป็นนักข่าวท้องถิ่นได้นั่งสนทนากันกับเพื่อนในสภากาแฟหรือว่าร้านกาแฟของหน่อยๆหนุ่มใหญ่ลูกครึ่งแมวและคนเมืองที่อูจาเคะรอดทั้งที่โดนซันโวเป็นร้อยนัดนะพวกแกรู้ไหมเพราะอะไรอาชีได้ตั้งคำถามแรกกับลูกค้าในร้านที่มีอยู่หน้าตาก็ดวงมันดีไงดวงมันดีใครคนหนึ่งตอบอย่างไม่ให้เสียน้ำใจมันก็ใช่นะพี่ชิวดวงมันดีแต่ความจริงก็คือรถของไอ้อูจาเคะน่ะมันหุ้มเกราะทั้งคันและกระจกรถมันก็เป็นกระจกนิรภัยกันกระสุนจริงหรืออาชีหลายเสียงถามอย่างตื่นเต้นเหมือนกำลังนั่งดูหนังเรื่องเจมส์บอนด์ก็ใช่นะสิพวกแกอย่าถามข้านะว่าข้ารู้ได้อย่างไรข้ามีแหล่งข่าวเว้ยบอกไม่ได้แต่ว่าที่เด็ดก็คือล้อรถของมันน่ะทำไมล้อรถมันทำไมล่ะอาชีก็ล้อรถของที่อาตงขับน่ะมันเป็นยางตันเป็นล้อตันยิงล้อยังไงก็ไม่รั่วไม่เป็นอะไรเห็นว่ามันปล่อยควันออกมาพรางตัวทางด้านหลังได้ด้วยนะไอ้พวกมือปืนที่มาดักฆ่าน่ะก็เลยทำอะไรมันไม่ได้ซ้ำร้ายควันนั้นน่ะเป็นควันพิษไอ้พวกนั้นน่ะโดนกันหลายคนต้องหามกันกลับเรื่องนี้พวกที่หาเก็บเห็ดหากินอยู่แถวนั้นน่ะได้บอกเพราะว่าเห็นกับตาเรื่องควันนั้นน่ะนะเสียงอุทานฮือฮาดังไม่ขาดระยะเมื่อทุกคนหน้าที่นั่นได้รู้อะไรใหม่ๆแบบนี้อูจาเคะเอ้ยอูจาเคะแกนี่มันยิ่งกว่ารัฐมนตรีของประเทศนี้ซะอีกที่มีมันสมองและระบบป้องกันตัวอันชาญฉลาดเยี่ยงนี้สมก็เป็นเศรษฐีใหญ่แห่งจังหวัดเล็กๆนี่จริงๆเสียดายที่เขาเอามันสมองอันแสนล้ำเลิศนี่ไปทำแต่เรื่องชั่วๆในขณะที่ชาวบ้านกำลังจับกลุ่ม
ทั้งสรรเสริญและก็นินทาเขา แต่ขณะนี้อูจาเคอะกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมซึ่งเป็นห้องประชุมลับใต้ดินที่บ้านของเขาเองในตัวเมืองและที่โต๊ะนั่นมีทนายตัชตรงที่ยืนอยู่ด้านหลังและมือปืนอีก2 คนที่ยืนอยู่ข้างๆตรงส่วนที่ตรงเก้าอี้นั้นนอกจากอูจาเคอะกับทนายตัชมือขวาแล้วยังมีชายอีก2 คนท่าทางสุขุมอายุ50กว่าทั้งคู่ตกลงพวกลือรู้ตัวหรือยังว่าใครที่มันลอบตลบหัวน่ะอูจาเคอะได้ถามชาย2 คนที่นั่งอยู่ซึ่งความหมายของเขาก็คือใครที่บงการสมุนให้มาถล่มเขานั่นแหละจ่าลุยเสียงตอบสั้นๆจากปากของชายที่นั่งอยู่ไอ้จ่าลุยหรือทนายตัดคำรามพลังหันไปมองอูจาเคอะและตรงข้าเด็กแล้วว่าต้องเป็นไอ้ลุยไอ้ทรยศไอ้นี่จ่ายให้ไม่เคยอิ่มคิดจะฮุบกิจการมันกะจะทำซะเองกะจะเอาซะเองอูจาเคอะกล่าวพลางหันไปสั่งทนายกู้ใจทนายรับงานนี้ไปจัดการเก็บกวาดมันซะให้สะอาดเอาไอ้ตรงไปคุมนะเอานี่ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการหาทีมข้าเอาไปก่อน500,000จำไว้นะทนายว่าลูกทีมของทนายต้องไม่ใช่มือปืนแถวนี้ยังไงก็ประสานกับไอ้ตรงนะไอ้ตรงจะรายงานอ้วส่วนลือ2 คนทำงานได้ดีและก็ไวมากที่สืบข่าวให้อ้วเอาล่ะอ้วจะให้รางวัลลือพูดจบอูจาเคอะกลับชักปืนออกมาแล้วก็เหนี่ยวไกยิงเอาดื้อๆ2 นัดซ้อนเฮ้ยอะไรวะ2 คนร้องลั่นแต่ไม่ทันซะแล้ววิญญาณของ2 คนได้หลุดลอยออกจากร่างไปอย่างงงๆไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัวอะไรกันนี่ป๋าเสียงไอ้ตรงร้องถามเสียงสถานและทนายตัชก็สงสัยเช่นกันเพราะชาย2 คนนั้นก็คุ้นเคยและรับใช้กันมานานและที่สำคัญก็คือมันเป็นทหารทั้งคู่พวกเองไม่ต้องสงสัยไอ้2 ตัวนี่นะมันนก2 หัวนก2 หัวไอ้ตรงทวนมันเป็นเด็กรุ่นใหม่และเรียนหนังสือก็ลอกเพื่อนตลอดและไม่เข้าใจคำว่านก2 หัวที่อูจาเคอะพูดนี่ป๋าว่ามันเป็นนก2 หัวคือมันเลี้ยงนก2 ตัวหรือไอ้ตรงถามและแทนคำตอบฝ่ามือของอูจาเคอะก็ตบฉาดเบาๆกับที่ท้ายทอยของไอ้ตรงไอ้หลานโง่เอ้ยนก2 หัวก็คือคนทรยศยังไงล่ะมีเจ้านายทั้ง2 ฝั่งหรือพูดให้แกเข้าใจง่ายๆก็คือหน้าไหว้หลังหลอกพวกมันเอาความลับของเราไปขายให้อีกฝ่ายและก็เอาความลับอีกฝ่ายมาขายให้พวกเราข้าสืบเรื่องนี้มานานตั้งแต่ข้าโดนรอบยิงรอบสังหารนั่นแหละก็เลยรู้ทีนี้พวกเองเข้าใจหรือยังว่าทำไมไอ้กลุ่มมือปืนมันได้รู้เวลาที่ข้าลงดอยในวันนั้นน่ะเอาล่ะเอาไอ้2 ตัวนี่ไปโยนลงเหวบนดอยแล้วก็ไปทำงานได้อูจาเคอะตัดบทอย่างง่ายๆอ๋อตรงเองช่วยเรียกนางอ้อยให้เข้ามานวดให้ข้าด้วยนะพักนี้นะมันเมื่อยเหลือเกินอูจาเคอะพูดพลางก้าวไปที่ห้องด้านหลังออฟฟิศซึ่งทำไว้สำหรับงีบเล็กน้อยและบางทีก็ไว้ใช้เชือดไก่สาวๆที่ใช้ให้มานวดและ5 วันต่อมาข่าวจาหลุยถูกรถ10 ล้อบี้ร่างของเขาโดนอัดก๊อปปี้คารถพร้อมด้วยเมียน้อยบนถนนหลวงสายย่อยที่จะเลี้ยวเข้าบ้านของตัวเองมันเป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ของจังหวัดนี้เลยทีเดียวจาหลุยหรือว่าหลุยเนรี่ตามฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้เพราะเขาชอบดูฟุตบอลและชอบผู้เล่นที่ชื่อว่าหลุยแต่ตายลงยังมีเงื่อนงำน่าสงสัยเพราะว่าถนนก็เป็นทางตรงไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุ
คนขับรถ10 ล้ออ้างว่าเป็นจารุยเองที่ขับรถสายไปสายมาเหมือนคนเมาแล้วก็พุ่งตรงมาอัดรถเขาที่วิ่งเป็นปกติอยู่ซึ่งเมื่อตำรวจมาถึงก็ยอมรับว่าจารุยคงจะเมาจริงเพราะว่าในรถและเนื้อตัวของศพมีกลิ่นแอลกอฮอล์คลุ้งไปหมดเรื่องนี้ไอ้ตรงที่อ่านข่าวหัวเราะกราฟอย่างขบขันก็มันเองนี่แหละที่เป็นคนง้างปากศพแล้วก็เอาน้ำเหล้ากรอกเข้าไปแล้วก็เทราดไปทั่วให้ดูเหมือนเมาแล้วครับได้ชำระแค้นไปอีกหนึ่งหูจาเคอะรู้สึกหายใจหายคอคล่องขึ้นเขามีแผนจะกว้านซื้อที่ดินสวยๆชานเมืองเพื่อจะทำหมู่บ้านจัดสรรและวันนี้เขาก็มีธุระไปเจรจากับนายกนกเจ้าของที่ดินก่อแก่ผืนใหญ่ที่อยู่ตรงกลางกั้นที่ดินของเขาอยู่หูจาเคอะต้องการรวมที่ดินผืนนี้ให้เข้ามาอยู่ด้วยกันกับผืนดินของเขาต้องมาคุยเองเพราะว่าส่งทนายตัดมาคุยก็ยังตกลงกันไม่ได้ด้วยนายกนกก็หัวหมอเหมือนกันและก็เป็นทนายด้วยเช่นกันเอาหน้าคุณกนกให้ผมซะเถอะเพราะว่าถึงเก็บไว้คุณก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรดินของคุณที่ผมรู้มานะก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนี่เอาอย่างนี้คุณอยากได้เท่าไหร่คุณว่ามาเลยคุณทนายอูจาเคอะถามพลางยิ้มให้ทนายกนกซึ่งทั้งคู่กำลังยืนคุยกันอยู่หน้าบ้านพักตากอากาศที่ทนายกนกทำไว้ตรงที่ดินผืนนี้ที่ผืนนี้นะผมขายให้คุณมาได้หรอกคุณอูจาเคอะผมน่ะได้ยกให้เอกรัตน์ลูกชายคนโตของผมไปแล้วนะเขาน่ะจะได้ไว้สร้างเนื้อสร้างตัวที่ดิน20 ไร่ชานเมืองเล็กๆแบบนี้น่ะมันจะไม่มีอีกแล้วในอีก10 ปีทนายกนกยังคงยืนกระต่ายขาเดียวคือยังยืนกรานเจตนารมณ์เดิมที่จะไม่ขายแกนี่เห็นทีจะคุยกันดีๆไม่ได้ซะแล้วอูจาเคิร์ตตะคอกทนายกระดกเอาดื้อๆถ้าอย่างนั้นแกก็ชื่นชมกับที่ดินผืนงามของแกตามสบายนะทนายกนกแต่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าข้าจะบอกให้เอาบุญว่าแกน่ะนำผ่านที่ดินของข้าเข้ามาในเขตของแกฮะนี่แกหมายความว่ายังไงไอ้อูจาเกะก็หมายความว่าที่ดินของแกที่ไม่ยอมขายน่ะตอนนี้น่ะมันอยู่ตรงกลางไม่มีทางเข้าออกยังไงล่ะไอ้ทนายโง่นี่แกเล่นกับข้าอย่างนี้เลยหรือวะถ้างั้นแกก็ตายซะเถอะทนายกนกนั้นปกติก็เป็นคนเลือดร้อนอยู่แล้วก็ชักปืนออกมาจากข้างเอวทันทีอย่างรวดเร็วแต่ว่าการกระทำของเขาอยู่ในสายตาของตงหลานของอูจาเคะตั้งแต่ทีแรกแล้วตงเตะชาดเข้าที่ข้อมือของทนายกนกที่มีอายุอานามรุ่นพ่อของเขากนกร้องโอ้ยปืนได้กระเด็นหลุดจากมือและอูจาเคะก็ตบเปรี้ยงเข้าที่หน้าของกนกทันทีอย่างไม่ยั้งมือและโกรธจัดนี่เองคิดจะยิงข้าหรือถ้าอย่างนั้นเองน่ะลงไปนอนเฝ้าที่ดินของแกเสียเลยไม่ต้องไปไหนแล้วไอ้ทนายโง่และอย่างที่คาดไม่ถึงว่าอูจาเคะจะกล้าทำอูจาเคะได้ล้วงปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายเล็กๆแล้วก็กระหน่ำยิงใส่ทนายกนกที่กำลังนอนเก้เคอยู่เพราะโดนเตะเสียงระเบิดดังสนั่นจากปากกระบอกของ.357ทนายกระดกสะดุ้งเฮือกร้องโอกกระสุน3 นัดได้เข้าจุดตายล้วนๆชายสูงอายุผู้ชะตาขาดร่างเกร็งกระตุกแล้วก็สิ้นใจตายบนลานดินหน้าบ้านพักทันทีอ้าวป๋านี่ป๋าทำอะไรลงไปนี่รู้ไหมว่าลูกชายของมันน่ะเป็นทหารนะป๋าไอ้ตรงตะลึงและพูดกรอกหูอูจาเคะที่อยู่ในอารมณ์บ้าผีเข้าผีออกเรื่องของข้าเองอย่าแสดงความเห็นไอ้ตรงจัดการเก็บกวาดให้หมดเอาเรือนมันซะ
ก็สั่งเสียงราบเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าการตายของกนกนั้นอยู่ในสายตาของยงที่อยู่ในสวนหลังบ้านตากอากาศของกนกตลอดเป็นโชคดีของยงที่เขาได้เข้าไปหาตัดแต่งต้นไม้ในสวนและเมื่อกลับมาจะถึงเรือนก็ได้เห็นเหตุการณ์เลวร้ายอย่างนี้โดยตลอดยงเป็นคนเก่าคนแก่ที่ดูแลกนกมาตั้งแต่กนกยังเด็กและยงก็ได้นำเรื่องราวทั้งหมดถ่ายทอดไปยังเอกรัตน์ลูกชายของกนกที่เป็นนย.หรือนาวิกโยธินอยู่ที่สัตหีบทันทีเองกับข้าอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วไอ้วูจาเกะเอกหรือเอกรัตน์คำรามรอดไหลฟันและเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าซุยก็พูดว่าเอาไงเอากันเอกเราน่ะพร้อมจะร่วมเป็นร่วมตายกับนายเสมอเพื่อนยาขอบใจเองมากซุยแต่ว่าเรื่องนี้นะมันเสี่ยงเกินไปไอ้วูจาเกะลิ่วล้อมันเยอะแกน่ะถ้าจะช่วยข้าก็ช่วยเป็นแนวหลังคอยเป็นกำลังเสริมให้ข้าดีกว่าถ้ามีอะไรข้าจะบอกแกเองเพื่อนเอกได้บอกกับซุยในคืนงานศพพ่อของเขาคืนสุดท้ายและ1 เดือนผ่านไปวันนี้เป็นวันที่ต้องไปตรวจเช็คไม้ที่ลูกน้องลำเลียงออกจากป่าและก็ลักลอบนำมาได้โรงเรื่อยของเขาที่ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเล็กๆติดดงป่าแห่งนั้นโรงเรื่อยจักรพนาสนคือชื่อของโรงเรื่อยนั่นและมันก็เป็นเวลาย่ำค่ำแล้วกว่าที่การตรวจตราจะเสร็จเรียบร้อยตอนนี้อูจาเคะและทนายตัสและไอตงกำลังนั่งคลายเหนื่อยอยู่ใต้ร่มหูกวางหน้าโรงเรื่อยเหล่ายากำลังถูกทยอยนำออกมาแจกจ่ายแก่เขาและลูกน้องอีก1 โต๊ะยาวอูจาเคะไม่นิยมดื่มเบียร์แต่เขาชอบดื่มเหล้าเถื่อนโดยเฉพาะเหล้าข้าวโพดเอามาผสมกับน้ำมะนาวอูจาเคะจะนิยมชมชอบมากเขาบอกว่ามันเหมือนเหล้าจีนของฝรั่งเลยทีเดียวแต่ยังไม่ทันที่จะได้ดื่มเหล้าแม้สักแก้วเดียวท่ามกลางความโผล่เพลของยามค่ำนั้นเสียงตูมใหญ่ก็ดังขึ้นที่หลังโรงไม้หลังหนึ่งซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3 หลังมันเป็นเสียงระเบิดและอูจาเคะก็ทะลันลุกขึ้นยืนอย่างตกใจและคนแปลกใจเฮ้ยอะไรกันวะนี่พวกเองไปดูหน่อยมันเสียงหม้อแปลงระเบิดหรือว่าระเบิดอะไรทนายตั๊กเองไปดูหน่อยครับเฮียทนายตั๊กรับคำก็ตรงรีเข้าไปที่โรงไม้พร้อมด้วยสมุนทั้งโต๊ะโรงไม้ห่างจากลานหน้าโรงเรื่อยราว100 เมตรเรียกว่าตะโกนกันพอได้ยินแต่ตอนนี้ที่ตรงนี้ก็มีเพียงอูจาเคะจอมโหดกับหลานชายก็คือไอ้ตงพวกแก2 ตัวอยู่นิ่งๆอย่าขยับอย่ามีลูกเล่นใครไม่เชื่อข้าเอาตายมีเสียงห้าวๆดังขึ้นในเงามืดด้านหลังของทั้งคู่คือไอ้ตงและก็อูจาเคะทั้งสองทำท่าทางจะขยับแต่วัตถุแข็งๆหนักๆก็จี้มับกระที่กลางหลังของทั้งสองปืน2 กระบอกจี้อยู่ที่หลังแกและข้ารับรองว่าแก2 ตัวจะไม่มีโอกาสร้องสักแอะมีลูกเล่นเอาละนอนความหน้าลงเร็วบุรุษนิรนามร้องสั่งไม่สั่งเปล่าเขาเตะตูมกับที่สีข้างของอูจาเคะโอ้ยไอ้เลวอูจาเคะร้องออกมาในชั่วชีวิตของเขายังไม่เคยลิ้มรสชาติการโดนเตะเลยและนี่ก็เป็นครั้งแรกเขารู้สึกเจ็บและจุกเสียดเป็นริ้วๆขึ้นมาถึงยอดอกแต่เจ็บนั่นยังไม่เท่ากับเจ็บใจในขณะที่ไอ้ตรงนอนคว่ำหน้าอย่างว่าง่ายแกเป็นใครไอ้น้องแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแต่ถ้าแกจะมาปล้นต้องการเงินก็บอกกันดีๆฉันมีเยอะพร้อมจะให้แกเอาปืนแกลงแล้วก็มาคุยกันดีๆไอ้น้องฉันน่ะคุยง่ายนักเรียนพออูจาเคะบอกได้แล้ว
อูจาเกะได้บอกอย่างมีเหลี่ยมเพื่อเอาตัวรอดอูจาเกะถ้านี่คือชื่อของแกก็แสดงว่าข้าน่ะรู้จักแกรู้ว่าแกเป็นใครและทำธุรกิจมืดยังไงข้ารู้หมดตัวขายชาติแกตัดไม้ทำลายป่าค้าผงขาวค้ามนุษย์ฮุบที่ดินติดสินบนแล้วก็อื่นๆอีกเยอะเป็นไงข้ารู้จักแกดีพอหรือยังแน่มากไอ้น้องถ้างั้นแกต้องการอะไรเรามาตกลงกันก็ได้นี่นะข้าต้องการชีวิตของแกยังไงล่ะไอ้หูจาเกะแกมันทำชั่วมามากแล้วจบชีวิตชั่วของแกซะเถอะอย่าไอ้น้องแล้วแกเป็นใครวะไหนข้าก็จะตายแล้วบอกให้ข้ารู้เอาบุญเถอะหูจาเกะพูดทวงเวลาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมหวังให้ลูกน้องที่ไปดูเหตุการณ์ที่โรงเก็บไม้ได้กลับมาทันเวลาข้าบอกให้ก็ได้ข้าก็คือยมทูตที่มาเอาชีวิตแกยังไงล่ะบุรุษนิรนามยังไม่ยอมหลงเหลี่ยมของอูจาเคะที่หลอกให้บอกชื่อซึ่งจริงๆแล้วเขาผู้นั้นก็คือเอกหรือเอกรัตน์นั่นเองแต่แล้วเสียงง้างไก่ปืนดังคริกก็ดังขึ้นพร้อมกับที่เอกหรือเอกรัตน์ก็พูดว่าตายซะเถอะไอ้ชั่วสิ้นคำว่าตายซะเถอะไอ้ตรงซึ่งเงียบอยู่ตลอดเวลาก็ได้ขายพิษสงออกมาทันทีปืนพกจิ๋วซึ่งซ่อนอยู่ในกางเกงในของมันได้ถูกกระชากออกมาพร้อมกับการพลิกหงายตัวแล้วยิงมาที่เอกทันทีโอ้ยเสียงเอกรัตน์ร้องพร้อมยิงสวนไปทันทีกระสุนเป็นกลุ่มในพุ่งไปที่ไอ้ตรงและทะลุทะลวงเข้าเต็มหน้าอกไอ้ตรงไม่ทันได้ร้องวิญญาณก็ได้ปลิดปลิวออกจากร่างไปซะก่อนแล้วเลือดสดๆได้ทะลักออกมาเต็มหน้าอกแดงฉานไปทั่วและในเสี้ยววินาทีนั้นหูจาเกะได้ฉวยโอกาสได้ถีบตัวเองให้กลิ้งออกมาจากตรงนั้นและเข้าสู่เงามืดเหลี่ยมมุมตึกที่ใกล้ๆตรงนั้นทันทีเอกรัตน์ได้ยิงตามแต่ว่าไม่ทันการหูจาเกะได้หายไปแล้วพร้อมๆกับเสียงวิ่งคึกคักของเหล่าบริวารซึ่งนำโดยธนาตัดก็ได้พากันวิ่งตรงมาอย่างรวดเร็วฝากไว้ก่อนในอูจาเกะเอกรัตน์คำรามพร้อมกับยิงไปที่กลุ่มลูกสมุนเป็นชุดก่อนจะรีบพาร่างอันโชคเลือดหนีออกจากตรงนั้นอย่างทุลักทุเลสักพักก็มีเสียงสตาร์ทรถและมอไซค์แบบวิบากคันหนึ่งก็ได้แล่นจากไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางความมืดข่าวการถูกลอบสังหาร2 ครั้งภายในครึ่งปีของอูจาเคะแต่เป็นข่าวใหญ่อีกตามเคยและอาชีนักข่าวท้องถิ่นก็มาหาข่าวในร้านกาแฟของหน่อยที่เป็นร้านประจำเป็นที่รวมพลของคนเฒ่าคนแก่ตีนดอยแห่งนี้ตอนนี้พอได้ข่าวบ้างไหมหน่อยว่าใครกันที่บุกเดียวไปเล่นหูจาเคิร์ดนะอาชีตั้งคำถามข้าจะไปรู้อะไรล่ะอาชีเรื่องแบบนี้นะข้าว่าเองนั่นแหละรู้ดีแต่แกล้งถามข้าใช่ไหมล่ะช่วยบอกเป็นความรู้แก่ข้าแล้วก็ลูกค้าที่นั่งกันอยู่หน่อยสิวะใครกันที่กล้าหาญชาญชัยบุกเดียวน้อยได้ถามกลับก็ที่ข้าได้ข่าวมานะอาชีตอบก็ใครที่โดนอูจาเกะเล่นงานล่าสุดก็พวกนั้นล่ะอาชีตอบเบาๆแต่ก็พอได้ยินกันทั่วหน้าทั้งร้านและเหตุการณ์ก็ได้ผ่านไปอีก3 เดือนอูจาเกะได้สั่งการให้คนตามสืบตามล่าคนที่เล่นงานเขาและตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าที่แท้คนผู้นั้นเป็นใครแต่ติดขัดที่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะคนคนนั้นได้อยู่ในเขตทหารถ้าหากเขาทำอะไรบุ่มบ่ามลงไปนรกได้ถามหาเขาทั้งตระกูลแน่ๆเผลอๆทรัพย์สมบัติที่อุตสาห์หามา
จะโดนยึดเอาง่ายๆเขาจึงต้องรอเวลารอให้เอกหรือเอกรัฐออกมาจากค่าย แล้วค่อยจัดการซะก็วางแผนไว้แล้วอย่างแยบยลทุกอย่างต้องเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นมันถึงจะสาวมันถึงตัวเขาไม่ได้แต่ว่าอูจาเคะไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าในขณะที่เขาคิดวางแผนเอกรัฐก็คิดวางแผนเช่นกันและคืนนี้เขาเอกรัฐชายที่ต้องเสียพ่อไปกำลังแฝงตัวและเข้าไปในผับที่ดังที่สุดของจังหวัดเล็กๆนี้เพราะว่าคืนนี้อูจาเคะพร้อมด้วยสมุนกำลังนั่งดื่มกินกันอยู่ในห้อง VIP ของผับพวกมันมานั่งดื่มกินกันสักพักแล้วและมันก็เป็นผับของอูจาเคะเช่นกันแต่ว่าเขาให้ทนายตัดดูแลแทนตรงที่ตายไปแล้วและเมื่อมาถึงพัดนี้ทีไรภาพของตรงหลานชายผู้ที่จงรักภักดีต่อเขาก็ได้ปรากฏขึ้นในใจเสมอไอ้ตรงข้าสาบานว่าอย่าลากตัวไอ้เอกรัฐมาเสร็จวิญญาณของเองให้ได้เสียงอูจาเคะคำรามออกมาในห้อง VIP ที่นั่งกันอยู่มีผู้ชาย3ผู้หญิง2นั่งกันอยู่ในห้องนั้นและหนึ่งในนั้นก็คือทนายตั๊กจอมขล่นมือขวาของอูจาเคะที่ยังคงเป็นที่วางใจของเขาอยู่และผู้หญิงรูปร่างอวบขาว2คนอายุ20ปลายๆทั้งสองก็คือหมอนวดมีระดับที่มาบริการอูจาเคะเสมอทีละ2คนทั้งชงเหล้าและก็นวดให้เขาและก็ไว้ใจได้ในเรื่องความลับเพราะว่าอิทธิพลของเงินที่อุดปากพวกหล่อนเอาไว้และหลังจากเมาพร่ำและก็กลด่าเอกรัฐอยู่จนพอใจแล้วอูจาเคะรู้สึกปวดเบาเป็นกำลังเขาลุกขึ้นยืนเซหน่อยๆเพราะว่าเริ่มมึนแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำที่อยู่ออกไปข้างประตูทางเข้าที่เป็นประตูลับอูจาเคะปล่อยความอัดอั้นออกมาอย่างค่อยๆเบาตัวแต่ยังไม่ทันสุดดีเสียงห้าวๆคุ้นๆก็ดังขึ้นที่ด้านหลังเหนือหัวของเขาอยู่นิ่งๆอย่าขยับปืนข้าเป็นปืนเก็บเสียงถ้าแกขยับแม้แต่นิดเดียวน้องชายของแกขาดกระจุยทั้งพวงแน่ไอ้เอกรัฐอูจาเคะแค่เสียงเบาออกมานี่แกรู้แล้วหรือว่าข้าเป็นใครเจ้าของเสียงนั้นได้พูดแล้วก็กระโดดตุ๊บลงมาจากช่องของฝ้าที่ได้เปิดออกเขาอยู่ในชุดดำพรางตัวในมือของเขามีอาวุธร้ายแรงที่อูจาเคะเหลือบดูก็รู้ว่าถ้าเขาขยับจะวิ่งคงจะพรุนไปทั้งตัวแน่ๆแกจะเอายังไงกับข้าเอกจะเอายังไงนะลูกมันก็มีอยู่เพียงแต่ว่าถ้าแกทำตามที่ข้าสั่งแกก็จะรอดจากน้ำมือข้าแน่ๆข้ารับประกันให้อูจาเคะเอาล่ะแกเดินออกไปที่เดิมอย่าวิ่งข้าเข้ามาข้าก็พร้อมที่จะตายชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตแกคงจะรู้นะไปออกไปปืน M16 ที่จ่อหลังอยู่ทำให้อูจาเคะกลายเป็นเด็กว่าง่ายและทุกคนในห้อง VIP เงียบกริบเมื่อได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอาล่ะพวกแกทุกตัวนอนคว่ำหน้ายกเว้นไอ้ทนายตั๊กผู้ชาย2คนและหมอนวด2คนแน่นอนคว่ำทันทีด้วยความรักตัวกลัวตายเอามือประสานท้ายถอยเร็วแกด้วยไอ้ทนายเอกสั่งเสียงเหี้ยมเกรียมส่วนแกอูจาเคะแกจงเอาโฉนดทั้งหมดออกมาจากนาลิ้นชักเอาออกมาแล้วเซ็นสลักหลังโอนให้ข้าทั้งหมดทุกแปลงและก็มีสัญญากู้ยืมแนบอีกฉบับไอ้ทนายแกเอาสัญญากู้ยืมในกระเป๋าเอกสารของแกออกมาข้ารู้นะว่ากระเป๋าที่แกหิ้วไปหิ้วมาน่ะมีเอกสารทุกรายการอยู่ในนั้นเร็วและแกจงเซ็นเป็นพยานทุกรายการ
อย่าชักช้าทั้งสองตัว นี่คือทางรอดของพวกแกนี่แกเล่นกล้าขนาดนี้เลยหรือวะไอ้เอกอูจาเคิร์กกล่าวอย่างแค้นใจก็สิวะที่ดินทั้งหมดมันเป็นของที่แกบีบบังคับโกงมาทางนั้นแต่ว่าหากแกยังมีชีวิตอยู่แกก็ยังหาไม่ได้ให้ระยำเร็วพูดจบเอกก็ตบเปรี้ยงกับที่ท้ายทอยของอูจาเคิร์กจนเขาหน้าขมำอูจาเคิร์กทำท่าจะสู้แต่ก็ชะงักเมื่อปากระบอกปืนก็ได้จ่อรอเขาอยู่แล้วและเอกรัฐก็รู้ดีว่าพวกที่มีเงินล้วนรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นกลัวไม่ได้ใช้เงินยังไงมันก็ต้องยอมเขาอยู่วันยักค่ำอูจาเคิร์กกับทนายตัสได้ใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมงเอกสารทุกอย่างก็สมบูรณ์เอาล่ะทีนี้อูจาเคิร์กแกและทนายและทุกคนในที่นี่ข้าจะไม่ทำอะไรทุกคนจะรอดหากอูจาเคิร์กจะโอนเงินให้ข้าสัก10 ล้านตอนนี้เอาล่ะอูจาเคิร์กโอนเงินให้ข้าเลยถ้าแกไม่โอนข้าจะยิงอีนาง2 ตัวนี่ก่อนตามด้วยไอ้แก2 คนนั่นและก็ทนายเป็นคนสุดท้ายอย่าเสียงหมอนวด2 คนและชายหญิง2 คนร้องขึ้นเสียโอนให้มันไปเถอะเห็นแต่พวกเราเสียมีเงินมันร้อยล้านใช่เสียโอนไปเถอะให้ทนายตัสช่วยพูดอีกแรงหัวไม่โอนแง่ที่ดินที่โอนไปก็รวม100 ล้านแล้วแกจะเอาเงินสดอีกทำไมวะไอ้เอกรัฐก็ถ้าแกไม่โอนข้าก็จะยิงไอ้ทนายนี่ก่อนว่าไงทนายถ้าแกไม่อยากตายคงจะรู้นะว่าต้องจัดการยังไงแทนคำตอบทนายตัสได้หันไปมองหญิง2 คนนั่นและชายแก่อีก2 คนทั้งหมดได้พยักหน้าให้กันและกันและเดินตรงเข้ามาหาอูจาเคิร์กช้าๆอย่างโกรธแค้นไอ้เสียขี้งกเห็นแก่ตัวพวกเราทำงานให้แกมาเนิ่นนานนับ10 ปีแต่ว่าพอถึงยามขับขันแกกลับทอดทิ้งพวกเราเงินแค่10 ล้านแกก็ยังยอมไม่ได้พวกเรารุมกระทืบมันทนายตัดหัวโจกได้ร้องขึ้นและกระโดดเข้าใส่ก่อนด้วยเข่าลอยส่วนชายแก่ก็คอยผสมโรงเตะตีบด้านสาว2 คนก็ดึงถึงเสื้อผ้าจนฉีกขาดแล้วก็กัดที่ใบหูบ้างตบบ้างข่วนบ้างจนตอนนี้อูจาเคิร์กไม่เหลือสภาพนายใหญ่อีกต่อไปเขาร้องและนอนครวญครางด้วยความเจ็บปวดทั้งกายและใจและสุดท้ายก็พูดออกมากระท่อนกระแท่นยอมข้ายอมข้าจะโอนให้เดี๋ยวนี้ก็แค่นี้แหละเอกรัฐพูดเอาละพวกแกหยุดกระทืบมันได้แล้วนะเพราะสั่งพวกไอ้ทนายเป็นยังไงบ้างอูจาเคิร์กทีนี้นะแกรู้แล้วสินะว่าแกเคยทำกับคนอื่นมายังไงตอนนี้แกโดนเอาคืนแล้วที่จริงนะถ้าแกกลับตัวกลับใจตั้งแต่หนแรกที่โดนดักยิงแกน่ะก็น่าจะอยู่รอดต่อไปแต่ว่าแกกลับก่อกรรมทำชั่วเพิ่มขึ้นอีกข้าน่ะได้ให้สัญญาแล้วว่าจะไม่ฆ่าแกแต่ว่าแกก็ต้องตกลงกับลูกน้องตกลงกันเอาเองว่าพวกเขาจะเอายังไงเอาละทุกคนอูจาเคิร์กน่ะยังมีเงินอีกมากนับ100 ล้านแต่ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีของพวกแกแล้วที่จะรวยนับจากคืนนี้นะแกจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วถ้าพ้นไปพวกแกคงเข้าใจนะว่าข้าหมายความว่าอย่างไรหมายถึงอะไรคะคุณพี่หมอนวดสาวได้ถามจางซื่อๆโธ่เอ้ยอีนางเพนไอ้หมอนั่นน่ะมันหมายถึงว่าไอ้เราน่ะเอาจากไอ้อูจาเคิร์กยังไงล่ะให้มันโอนเงินให้พวกเราถ้ามันอยากจะรอดจากห้องนี้ใช่ไหมทนายตัดตอบคำถามของหมอนวดแทนเอกรัฐและเอกรัฐก็พยักหน้าและเปลี่ยนชุดในห้องนั้นอย่างใจเย็นกลายเป็นชุดหนุ่มนักท่องราตรี
และปืนก็ถูกถอดเก็บซ่อนในกระเป๋ายาวคล้ายๆกับกระเป๋านักกีฬาในขณะที่ทนายและคนอื่นๆไม่มีใครใส่ใจเขาเลยตอนนี้พวกมันกำลังรุมกระทืบปูจาเคะที่ร้องโหยหวนเพื่อที่ว่าให้ปูจาเคะโอนเงินให้พวกมันนั่นเองเอกรัตน์เดินออกมาจากห้องลับเป็นห้องที่เก็บเสียงเงียบสนิทไม่มีใครสนใจเขาทุกคนกำลังเมาและดื่มด่ำกับฤทธิ์ยาผู้หญิงและก็เสียงดนตรีเขาก้าวออกมาจากผับนั่นตรงไปยังรถคู่กายแล้วก็บิดคันเร่งขับออกไปอย่างใจเย็นและวันต่อมาก็มีข่าวใหญ่ว่ามีคนพบศพของอูจาเคะได้ตายอย่างน่าอเนจอนาถอยู่บนถนนรถของเขาถูกอัดก๊อปปี้โดย10 ล้อและก็ยังหาคนขับที่หนีไปไม่ได้ตำรวจได้สันนิษฐานว่าอูจาเคะคงจะเมาเพราะมีกลิ่นเหล้าคลุ้งแล้วก็ขับไปประสานงากับรถที่สวนมาก็เลยได้ตายอย่างน่าอนาถทนายตัดมือขวาคนสนิทของเขาได้ประกาศกลางงานศพว่าหากเป็นอุบัติเหตุจริงก็แล้วไปแต่ว่าเขาต้องหาคนขับมารับโทษให้ได้แต่หากเป็นการตั้งใจฆ่าโดยฝ่ายตรงข้ามเขาจะไม่ยอมโดยเด็ดขาดและจะตามล่าคนที่ทำกับนายของเขาอย่างที่สุดเขาพูดพลางร้องไห้พลางโดยมีหมอนวด2 คนคอยยื่นผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาให้เขาและอีก3 เดือนต่อมาที่กลางทะเลลึกบนเรือสำราญที่วิ่งรอบโลกทนายตัดหมอนวดสาว2 คนและชายแก่2 คนที่เคยรุมกระทืบปูจาเคะคนทั้งหมดกำลังนั่งดื่มไวน์ราคาแพงอยู่ในห้องค็อกเทลเลาส์ของเรือบนชั้นที่4หมอนวดสาวกำลังบีบนวดไหล่ให้กับทนายตัดที่กำลังยิ้มแย้มและทำตาปลือก็พูดว่านึกแล้วขำไม่หายเลยน้องเพนที่พี่พูดในงานศพของไอ้อูจาเคะน่ะ พวกมันคงนึกไม่ถึงว่าพี่และพวกเราน่ะจะเป็นคนฆ่าไอ้อูจาเคะแล้วก็เอาศพไปไว้ในรถอำพรางเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครนึกหรอกจ้ะพี่ก็พี่น่ะเป็นมือขวาของมันว่าแต่ว่าพี่น่ะได้กำชับแต่คนขับ10 ล้อแล้วหรือก็อย่าปากโป้งอ๋องั้นปากโป้งไม่ได้แล้วล่ะน้องเป็นเพราะว่าพี่น่ะส่งมันไปคุยกับรากมะม่วงแล้วนะพวกมันได้ดื่มกินและคุยกันอย่างมีความสุขโดยหารู้ไม่ว่าอีกไม่นานพญายมราชก็ต้องมาเอาตัวพวกมันพวกชั่วเอาไปสู่อเวจีเช่นกันเพราะว่ากรรมนั้นใครทำย่อมหนีไม่พ้นเสมือนคนวิ่งหนีเงาของตัวเองจะหนีพ้นได้อย่างไรชั้นใดก็ฉันนั้นตอนนี้พวกมันอาจจะเสวยสุขไปก่อนแต่ไม่ช้าไม่นานก็ต้องเสวยทุกข์อย่างแน่นอนโอ้อนิจจาสมดังที่คำพระท่านว่าอัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมตามจบบริบูรณ์